ตัวร้ายนี่คือแมงก้านกำมะหยี่อยู่ในไฟร่ำแมลงไม่มีกระดูกสันหลังสิ่งมีชีวิตสุดแปลกที่มีชีวิตมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มันล่าเหยื่อด้วยสลามเหนียวพ่นออกมาเพื่อจับเหยื่อให้ขยับตัวไม่ได้มันละลายเหยื่อทั้งเป็นด้วยเมือกแล้วดื่มกินเหยื่อแบบสดๆเลยบางชนิดออกลูกเป็นตัวด้วยนะไม่ใช่ไข่และบางชนิดก็อยู่กันเป็นฝูงมีระดับชั้นทางสังคมมีหัวหน้าเผ่าด้วยนะมันก็คือชิมเมโจไดสายโหดที่ยิงปืนกาวร้อนได้นั่นแหละ